ตั๊กบงกชทองรักกับสามีเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงค์กุลมาแบบยาวนาน9ปีแต่ก็ยังหวานไม่มีเปลี่ยนแปลงล่าสุดตั๊กบงกชคลั่งรักสามีมากยอมเจ็บตัวสักชื่อเจ้าสัวบุญชัยเอาไว้ที่ต้นคอเรียกว่าสวีทหวานไม่มีแผ่วกันเลยจริงๆสำหรับคู่สามีภรรยาเจ้าชายรักก็ตั๊กบงกชที่มีลูกชายน้องข้าวหอมเป็นสู้ของท้องใจซึ่งก็ตอนเนี้ยน้องข้าวหอมก็เริ่มโตขึ้นเยอะแล้วแต่ความหวานของตั๊กบงกชรักก็เจ้าสัวก็ยังมีให้เราได้เห็นอยู่ตลอดตามโอกาสต่างๆและเพิ่งจะฉลองครบรอบรัก9ปีไปเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เองล่าสุดก็ยังได้เห็นโมเมนต์ของสาวทักที่แอบพังรักเบาๆยอมเจ็บตัวสักชื่อสามีเจ้าสัวบุญชัยเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ที่ต้นคอโดยที่เจ้าตัวนั้นก็ได้โพสต์ภาพรอยสักให้เห็นผ่านทางไอจีสตอรี่อีกด้วยเรียกได้ว่าแอบหวานไม่เบาเลยทีเดียวเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ของความเจ็บปวดที่งดงามจริงๆ